สวัสดีครับผมเกมจาก ICU Channel วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำกระดาษดอกไม้แบบง่ายๆนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนที่1นะให้หา reference หรือแหล่งอ้างอิงที่มาหรือจะถ่ายรูปมาเองก็ได้นี่ครับเป็น reference จากคนที่ผมหามาก็คือคุณ Women's Day Staff นะครับเขาทำมาตั้งแต่เดือนมกราปี2011แล้วโอเคพอเราหา reference มาได้นะครับก็ต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2นะครับเป็นการร่างแบบขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็แตกต่างจาก reference เดิมนะครับของผมก็จะมี4 layer หรือว่าชั้นนะครับชั้นที่1ก็คือเป็นรูปหัวใจชั้นที่2นะครับเป็นรูปวงรีหัวแหลมนะครับชั้นที่3นะครับก็เป็นรูปวงรีเหมือนกันชั้นที่4นะครับก็จะเป็นรูปแบบบานๆหน่อยทุกอันเลยนะครับผมจะพยายามให้มันจิ้มมาหาจุดศูนย์กลางนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการหมุนคราวนี้ผมจะเอารูปที่ผมวาดแยกแต่ละเลเยอร์แต่ละชั้นให้เพื่อนๆดูนะครับจะประมาณนี้อันนี้เป็นเลเยอร์ที่1นะครับไม่เป็นรูปหัวใจต่อไปนะครับเป็นเลเยอร์ที่2เห็นไหมครับจะเป็นรูปวงรีหัวแหลมต่อไปนะครับเป็นเลเยอร์ที่3เห็นไหมครับจะเป็นรูปวงรีหัวแหลมต่อไปเลเยอร์ที่4นะครับมันก็จะเป็นรูปบานๆหน่อยแล้วมีจิงจักประมาณนี้นะครับคราวนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำทีละชั้นนะครับว่าเราจะหมุนยังไงให้มันเรียงตามเส้นวงกลมนะครับต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่3ผมจะมาวาดทีละชั้นให้เพื่อนๆดูนะครับชั้นแรกครับเป็นรูปหัวใจผมออกแบบไว้ว่าให้มีหัวใจ4ดวงนะเวลาเราหมุนหัวใจนี้ผมจะเลือกเครื่องมือ rotate tool นะแล้วก็มาจิ้มที่ปลายแหลมของหัวใจนะเห็นไหมปลายแหลมของหัวใจจะเขียนว่า angle แล้วเรากด alternate พร้อมกับคลิกซ้ายนะครับมันก็จะขึ้นฟังก์ชัน rotate ขึ้นมาจากนั้นให้เรากด preview องศาที่ปรับนะครับให้เราเอา360หารด้วยจำนวนหัวใจที่ต้องการนะครับอย่างอันนี้ผมต้องการหัวใจ4ดวงผมเอา360หารก็จะเป็น90ใช่ไหมครับ90องศาพอเราคำนวณเสร็จแล้วให้เรากด copy เสร็จเราไม่จำเป็นต้องไปกดrotate tool อีกครั้งให้เรากดคำสั่ง control D เห็นนะครับมันก็จะเป็นรูปหัวใจ4ดวงให้เราแล้วพอเสร็จจากนี้ให้เรากรุ๊ปหัวใจไว้นะครับโอเค control G ครับเราก็ได้กรุ๊ปหัวใจอันหนึ่งแล้วต่อไปนะครับเป็นชั้นที่2จะเป็นรูปวงรีนะครับให้เราพยายามวาดให้ปลายนะครับมันอยู่จุดกึ่งกลางของหัวใจนะครับทั้ง4ดวงพอวาดไปเสร็จปั๊บนะครับให้เราทำการหมุนนะครับทำการหมุนเหมือนกันเลยเดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปนะครับกด rotate tool พอกด rotate tool ปุ๊บมาจิ้มที่ปลายของวงรีอันนี้นะครับแล้วกด alternate บวกคลิกซ้ายตั้งเข้าไปวงรีที่ผมออกแบบไว้นะครับจะมีทั้งหมด8ชิ้นนะครับผมก็เอา360หาร8ก็จะได้8 4 3 2 8 5 40ก็คือจะได้45องศาแล้วกด copy ไปไม่ได้ลองใหม่สิกดคลิกที่ปลายได้แล้วกดพิมพ์45องศาแล้วกด copy ไปพอเสร็จแล้วให้เรากดคลุมแล้วก็กรุ๊ปไว้นะครับแล้วก็กลับมาหน้าเดิมโอเคไหมครับเราจะได้ชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2แล้วต่อไปเป็นชั้นที่3นะชั้นที่3ชั้นที่3ผมออกแบบไว้1 2 3 4 5 6 7 8อันเหมือนกันนะผมก็ลบออกก่อนนะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปแล้วก็พยายามจัดให้มันอยู่กึ่งกลาง
พอเสร็จปั๊บแล้วก็ใช้ rotate tool เหมือนเดิม alternate บวกคลิกซ้ายผมต้องการไอ้ตัวเนี้ย8ชิ้นผมก็ใส่45องศาเหมือนเดิมโอเคเราก็จะได้8ชิ้นกดกรุ๊ปกันไว้แล้วกดย้อนกลับไปโอเคต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายก็คือชั้นนี้ผมออกแบบไว้1 2 3 4 5 6 7 8หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8ชิ้นเหมือนกันแต่ผมจะลบออกก่อนนะ1 2 3 4จากนั้นครับให้เราเดี๋ยวมีคลิกเข้าไปโอเคพยายามจัดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางดูยากจังโอเคประมาณนี้นะพอเสร็จแล้วให้เรากด rotate tool คลิกที่ปลาย45องศาเหมือนเดิมเพราะว่า360หาร8ได้45กด copy โอเคแล้วเราก็กรุ๊ปกันไว้เห็นไหมครับเราก็จะได้ทั้งหมด4เลเยอร์แล้วต่อไปมาถึงขั้นตอนการลงสีนะโอเคต่อไปเป็นขั้นตอนที่4นะครับคือการลงสีก่อนเราจะลงสีเราต้องมาสร้างชุดสีขึ้นมาก่อนนะผมก็จะสร้างชุดสีมาสัก4ชุดนะครับก็เป็น1 2 3 4วิธีการสร้างนะครับผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราเอามาฝึกเราก็สามารถทำได้นะก็คือผมเลือกที่วงกลมใช่ไหมครับแล้วผมก็ใส่เกรเดียนสีนะครับเป็นสีอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนจากนั้นก็เลือกวงกลมอันแรกนะครับไปที่ฟังก์ชันเกรเดียนนะจากนั้นกดวงกลมนะครับที่ชื่อว่า Gradient Slider นะครับฝั่งซ้ายสุดกด Color Picker ไปจิ้มสีนะครับสีชุดแรกก็คือสีขาวพยายามเลือกสีสว่างก่อนนะครับจากนั้นให้เลือก Gradient Slider อันที่2นะครับแล้วกด Color Picker นะแล้วเลือกสีที่มันเข้มกว่านะครับก็ออกขาวๆเทาๆนะครับโอเคเราก็จะได้ชุดสีอันแรกแล้วต่อไปนะให้เราเลือกวงกลมที่2นะครับแล้วก็มาดูดสีของชุดที่2ก็กดGradient กด Gradient Slider นะครับ Color Picker เลือกสีที่สว่างก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือกสีที่มืดที่มันดูเข้มขึ้นโอเคต่อไปนะครับวงกลมที่3แล้วก็เลือกเลยตามที่ผมพูดไปเลือกสว่างเลือกมืดหรือเข้มๆนะครับต่อไปอันที่4เลือกสว่างแล้วก็เลือกเข้มๆนะครับโอเคแล้วก็ได้ชุดสีมา4ชุดแล้วจากนั้นเราก็มาเติมใส่งานของเรานะครับในการเติมสีนะครับผมชอบที่จะใช้สีแบบ Linear Gradient มากกว่าที่จะใช้ Radius Gradient นะครับหรือแล้วแต่กรณีนี้นะครับผมจะใช้ Linear Gradient ทั้งหมดเลยนะครับโอเคจากนั้นก็มาดูอันแรกนะก็คือรูปหัวใจเนาะแล้วกด I นะครับหรือว่ากดตัว eyedropper tool นะครับมาคลิกที่ชุดสีอันแรกอันนี้ผมใส่ optical ไว้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันเป็นสีจางๆนะครับแล้วก็ปรับ optical เป็น 100% เหมือนเดิมถ้าปรับไม่ได้นะครับให้เราเดี๋ยวคลิกเข้าไปคุมดำแล้วก็ ungroup นะครับเห็นไหมครับมันก็จะสามารถปรับได้โอเคพออันกรุ๊ปเสร็จนะครับก่อนเราจะกลับไปหน้าเดิมนะครับให้เรากดกรุ๊ปไว้อีกทีก่อนโอเคมันจะได้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมาอันที่2นะครับแล้วก็กด I นะครับคลิกไปเห็นไหมครับ Optical ปรับไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปนี่มันกรุ๊ปกันอยู่แล้วกดอันกรุ๊ปไป Ctrl Shift G นะครับการอันกรุ๊ปพออันกรุ๊ปเสร็จลงสีเสร็จปรับเป็น100เสร็จให้เรากรุ๊ปไว้เหมือนเดิม
ต่อไปอันที่3อันที่4ก็ทำเหมือนเดิมนะโอเคครับเราก็ลงสีทั้งหมดไว้แล้วนะครับก็จะมีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ต่อมาคราวนี้นะครับเราก็จะมาปรับสีให้มันเข้ากับสไตล์ Paper Cut นะครับในการปรับสีนะครับให้เป็นสไตล์คล้ายๆกับ Paper Cut นะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะทำได้หลายแบบนะครับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบจะทำให้รู้สึกเหมือนกระดาษงอนะครับให้เราลงสีเกรเดียนต์กับทางนะครับเห็นไหมครับลงสีกับทางไปมันก็จะเหมือนกับกระดาษงออันนี้ก็ลงสีกับทางไปก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะทำจัดวางเอาหรือว่าจะหา reference ในการลากเงานะครับว่ามืดทางไหนสว่างทางไหนนะครับก็แล้วแต่เลยก็ลองไปปรับกันดูนะโอเคครับสมมุติว่าผมปรับสีเสร็จแล้วนะจากนั้นให้เราใส่ขอบนะครับเป็นขอบที่เกิดจากแสงที่ตกกระทบจากด้านข้างนะครับขั้นตอนที่5นะครับผมจะใส่แสงตกกระทบที่ขอบของดอกไม้นะให้เรากด Ctrl C นะครับแล้วกด Ctrl B เพื่อทำการ Copy ชั้นที่1นะจากนั้นไม่ต้องกดอะไรให้เราคลิกขวานะครับกด Isolate Select Group จากนั้นคุมทั้งหมดนะแล้วไปที่ Pathfinder Shape Mode กด Unit จากนั้นเปลี่ยนสีนะครับเป็นแบบฟิลธรรมดานะครับให้เป็นสีขาวเลยนะครับอันนี้ผมจะทำแบบคร่าวๆให้ดูนะครับว่าจะใส่สีประมาณนี้หรือเพื่อนๆจะใช้สีแบบเกรเดียนก็ได้นะในการทำแสงตกกระทบโอเคคราวนี้พอเราเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วใช่ไหมครับให้เรากดขึ้น1ครั้งกดซ้าย1ครั้งนะครับหรือแล้วแต่เพื่อนๆจะจัดวางนะต่อไปให้เรากดย้อนกลับไปเห็นไหมครับเราก็จะได้แสงตกกระทบแล้วโอเคก่อนที่เราจะทำชั้นที่2นะให้เรากรุ๊ปชั้นที่1แล้วก็แสงตกกระทบของมันนะครับในการกรุ๊ปนะครับผมก็เลือกชั้นที่1แล้วผมซูมเข้าไปกดชิปค้างไว้แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับที่แสงของมันกด Ctrl G นะครับเพื่อจัดกลุ่มเห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไปชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4นะครับก็ทำเหมือนกันเลยโอเคครับเราก็จะได้แสงตกกระทบที่กระดาษดอกไม้ของเราแล้วนะต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่เงาในการใส่เงานะผมจะทำแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับในการใส่เงาของผมนะครับผมจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับผมจะทำเงาแบบวงกลมง่ายๆเลยพอสร้างวงกลมขึ้นมาให้เราคลิกที่ Gradient นะจากนั้นปรับเป็น White and Black จากนั้นกด Radius Gradient นะครับแล้วก็กด Gradient Slider นะครับฝั่งสีขาวนะครับให้เป็นสีขาวเลยแล้วก็ปรับGradient Slider ฝั่งขวานะครับให้เป็นสีดำเลยนะครับแล้วก็เช็คดูที่ RGB ด้วยว่าดำหรือเปล่าโอเคดำขาวนะครับพอเสร็จปุ๊บในการทำเงาแบบนี้นะครับเราจะให้สีดำอยู่ตรงกลางในการทำให้สีดำอยู่ตรงกลางนะเราต้องกดที่
reverse gradient โอเคนะ พอเสร็จปั๊บมันก็ยังไม่เหมือนเงาเนาะแล้วก็มาเลือกที่ transparency นะครับ transparency หรือว่า transparency กด normal แล้วก็ไปที่ multiply นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มคล้ายๆเงาแล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเงาที่มันรู้สึกว่าเห็นขอบนะแล้วก็สามารถปรับเกรเดียนได้นะเลือกสีขาวมาข้างในแล้วก็เลื่อนสีดำนะครับลองปรับเล่นๆกันดูนะในการทำเงาแบบนี้นะครับผมสอนไว้ใน EP ที่1เลยนะครับที่ผมเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับIllustrator ขึ้นมาคราวนี้พอเราได้เงาแล้วนะให้เรากด Copy เงานะครับแล้วก็ Double Click เข้าไปในชั้นที่1กด Ctrl V นะครับเพื่อวางเงาจากนั้นให้เรานำเงานะครับไปไว้ด้านหลังสุดโดยการกดคลิกขวานะครับไปที่ Align แล้วก็กด Send to Back โอเคแล้วก็ลองจัดวางดูนะครับพอเสร็จปั๊บนะครับให้เรากดที่ Layer ที่2กด Ctrl V นะครับแล้วก็ Align Send to Back นะครับแล้วก็ขยายเงาตามที่เราต้องการแล้วกดกลับไปเลเยอร์อื่นก็เหมือนกันนะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไป Ctrl V แล้วก็นำเงาลงไปด้านหลังสุดโอเคต่อไปนะครับตัวสุดท้ายโอเคครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับในการทำดอกไม้กระดาษเพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับถ้าคลิปนี้เป็นยังไงมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ